สำหรับเพื่อนๆที่สนใจในการดำน้ำเกาะราชาใหญ่นับว่าเป็นจุดดำน้ำที่มีทั้งชายหาดและท้องทะเลที่สวยงามที่ติดอันดับต้นๆของจังหวัดภูเก็ตกันเลยทีเดียวแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกาะเฮนะครับใช่แล้วละครับเราจะมาเปิดประสบการณ์ในเรื่องของการดำน้ำนะครับที่นี่นะครับเป็นจุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุดที่นักท่องเที่ยวชาวภูเก็ตเนี่ยนะครับจะมาดำน้ำที่นี่และที่สำคัญนะครับอย่างพวกเราเนี่ยไม่เคยมีทักษะในเรื่องของการดำน้ำประสบการณ์ก็น้อยถามว่าหายใจบนบกเนี่ยยังไม่คล่องเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็เลยหาทางลัดที่ทำให้คุณเนี่ยได้สำรวจใต้น้ำได้แบบดีนั่นก็คือ underwater scooter ครับซึ่ง underwater scooter เนี่ยนะครับจะเห็นโลกใต้น้ำโดยที่ไม่ต้องใส่ถังออกซิเจนใช่เห็นเขาว่า4 ไมล์ต่อ 1 ชั่วโมงนะครับแล้วก็สามารถลงลึกได้ถึง4 เมตรที่เนี่ยเป็นที่แรกของประเทศไทยด้วยนะโอ้งั้นไปเราไปลงกันเลยครับก่อนที่จะไปเล่น underwater scooter ก็ต้องให้กูรูสอนวิธีการเล่นกันก่อนครับตัวสกูตเตอร์นะครับจะมีอยู่2แบบ2ที่นั่งแล้วก็แบบ1ที่นั่งองค์ประกอบหลักของสกูตเตอร์เนี่ยจะมีอยู่4ส่วนนะครับส่วนแรกคือส่วนที่เป็นห้องหายใจนะครับส่วนที่2จะเป็นส่วนคอนโทรลนะครับส่วนที่3จะเป็นส่วนที่นั่งแล้วก็พักเท้าระยะเวลาในการเล่นสกูตเตอร์จะประมาณ20 นาทีโดยวัดจากแอร์ที่อยู่ในแท้งนะครับตัวใหญ่จะมี2แท้งตัวเล็ก1แท้งทีนี้ถามว่าจะเข้ายังไงเราลงไปที่น้ำก่อนว่ายน้ำแล้วก็สไลด์ตัวเข้าไปข้างในนั่งบนเบาะที่นั่งนะครับการคอนโทรลการเลี้ยวการอะไรต่างๆตัวใหญ่ตัวเล็กเหมือนกันนะครับข้างบนตรงนี้จะมีห่วงอยู่จะเป็นห่วงระยะความลึกนะครับจะฟิกระยะความลึกเอาไว้ว่าในหูเรารับได้แค่ไหนโดยใช้สัญญาณมือใต้น้ำระหว่างเรากับสตาฟแล้วก็บนผิวน้ำจะมีลูกบอลขนาดใหญ่อย่างนี้นะครับเป็นฟิกระดับเอาไว้เพราะฉะนั้นไม่จมการควบคุมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงนี้เลี้ยวได้เลยเลี้ยวซ้ายก็หักไปทางซ้ายเลี้ยวขวาก็หักไปทางขวาข้างหลังจะมีหางเสือแล้วก็ใบพัดปุ่มอยู่ทางขวามือปุ่มนี้เดินหน้าอ๋อครับเบรกไม่มีครับผมเบรกไม่มีเบรกคือปล่อยสัญญาณมือนะครับสัญญาณมือสัญญาณนี้หมายถึงว่ามีปัญหาถ้ามีปัญหาที่เราเคลียร์หูไม่ได้ชี้ไปที่หูแล้วสตาฟก็จะลงมาหาเราเสร็จปุ๊บเขาจะเช็คว่าโอเคไหมถ้าเราบอกว่ายังไม่โอเคแค่สัญญาณนี้คือขึ้นแล้วก็ลงไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าฉันกลัวอยากจะขึ้นแล้วก็ขึ้นนะครับผมอย่าฝืนความรู้สึกตัวเองว่าฝืนเสร็จปุ๊บเนี่ยช็อกเป็นลมเรือสกูตเตอร์เน้นการจมและหลักการเดียวกับเรือดำน้ำเน้นการจมเพราะฉะนั้นชูชีพไม่ต้องใส่ว่ายน้ำไม่เป็นเดี๋ยวสตาฟก็จะพาไปครับผมโอเคพร้อมไหมพร้อมครับลุย정말
หลังจากเล่นน้ำมาเหนื่อยกันแล้ว พิธีกรและแขกรับเชิญก็แวะทานข้าวกันที่ร้านอาหารบนหาดกล้วยที่เกาะเฮซึ่งทางร้านก็ได้เตรียมเมนูสุดอร่อยมาให้อย่างมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นปลากระพงราดพริกหมึกชุบแป้งทอดปูม้านึ่งและอีกมากมายหลายอย่างกันเลยทีเดียวครับขณะที่หนุ่มสาวของเราพักเติมพลังกันกับอาหารมื้ออร่อยเราก็มีกิจกรรมดีๆของวัยรุ่นมาอัปเดตกันในช่วง iTeen Activity ครับช่วงหน้าภารกิจจะเป็นอะไรใครจะเป็นผู้ชนะและหนุ่มโดนใจประจำสัปดาห์ห้ามพลาดนะครับ